ค่ะทำแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวอุ้มทำให้ดูนะ โอ คะ เคครับ ทาแค่เล็บพอนะไม่อย่าพยายามอย่าไปโดนที่บริเวณหนังนะคะ เดี๋ยวให้คุณอุ้มเนี่ยช่วยตัดสินดีกว่าครับ ผมขอให้คะแนนกับตอนที่เป็นดาวติ๊กต็อกอะค่ะก็มีคนรู้จักมาก ซึ่งเวลาเราโพสต์คลิปไปอย่างเงี้ยจะไปแอบดูคอมเมนต์บ้างมันก็มีทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบเนาะ ครับ บางคนเขาไม่ได้เข้าใจในความพิการของเราอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ว่าเรื่องหน้าตาว่าเรื่องเพศสภาพอย่างเงี้ยค่ะก็เคยรู้สึกนะคะที่แบบเครียดเก็บมาคิดอย่างเงี้ยชีวิตจริงอะค่ะเราก็ต้องมาทำงานอยู่เรายังต้องทำงานเรามีอาชีพคอมเมนต์พวกนั้นเป็นเชิงลบเราก็ไม่ต้องสนใจค่ะชีวิตจริงๆเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ทำงานเราต้องกินข้าวเรายังต้องตื่นมาใช้ชีวิตต่อไปอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องสนใจคอมเมนต์เชิงลบพวกนั้นคิดบวกเข้าไว้ดีกว่าเพราะว่าชีวิตเป็นของเราเราต้องทำงานประจำอยู่แล้ว